เมื่อจู่ๆผู้หญิงทั้งเมืองตั้งท้องพร้อมกันอย่างปริศนาแต่กลับไม่มีผู้ชายคนไหนเป็นพ่อของเด็กเลยเรื่องราวเกิดขึ้นที่มิดวิชเป็นเมืองชายฝั่งเล็กๆรัฐแคลิฟอร์เนียขณะที่ทุกคนใช้ชีวิตกันตามปกติได้มีพลังงานลึกลับบางอย่างเคลื่อนตัวผ่านท้องฟ้าและมาลงยังบริเวณชายฝั่งใกล้เมืองโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นในเวลาเดียวกันดร.อลันเชฟฟี่แพทย์ประจำเมืองสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงกระซิบประหลาดคล้ายกับบางสิ่งบางอย่างเรียกหาเขาอยู่แต่ว่าบาบาร่าภรรยาของเขากลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยและคิดว่าอลันคงจะแค่จินตนาการไปเองในเช้าวันต่อมาทุกอย่างยังคงดำเนินไปตามปกติแฟรงค์ที่เป็นช่างรับเหมาขับรถมาส่งภรรยาของเขาชื่อว่าจิลที่เป็นครูใหญ่ประจำโรงเรียนก่อนที่เขาจะออกเดินทางไปนอกเมืองเพื่อนำแก๊สมาใช้เป่าลูกโป่งในงานเทศกาลประจำปีที่กำลังจะจัดขึ้นในโรงเรียนที่จิลสอนอยู่ทำให้ในวันนั้นทั้งนักเรียนผู้ปกครองและชาวเมืองจำนวนมากมารวมตัวกันที่โรงเรียนอย่างคึกคักแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเข็มนาฬิกาตรงกับเวลา 10 นาฬิกาเหตุการณ์เหนือธรรมชาติก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลันผู้คนทั้งเมืองรวมถึงสัตว์ทุกชนิดต่างพากันล้มหมดสติอย่างไม่ทราบสาเหตุไม่ว่าจะกำลังเดินทำงานขับรถหรือพูดคุยกันอยู่ต่างพากันทรุดลงทันทีทั้งสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าเองก็นอนแน่นิ่งไม่ต่างจากมนุษย์ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหลายจุดทั่วเมืองรถยนต์หลายคันเสียหลักพุ่งชนกันในขณะที่แฟรงค์ออกไปเอาแก๊สเป่าลูกโป่งเสร็จและกำลังขับรถกลับเข้าเมืองเขาก็เกิดวูบหมดสติไปจนทำให้รถพุ่งเข้าชนจนเกิดการระเบิดและทำให้เขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่จากเมืองใกล้เคียงเดินทางเข้ามาตรวจสอบพวกเขาก็พบว่าทันทีที่ก้าวขาเข้าสู่เขตเมืองก็จะหมดสติไปเช่นเดียวกับคนในเมืองมิดวิชตำรวจจึงขีดเส้นสีขาวล้อมพื้นที่เอาไว้เพื่อกำหนดขอบเขตเหตุการณ์ประหลาดและป้องกันไม่ให้มีผู้คนเข้าไปเสี่ยงอันตรายโดยไม่จำเป็นไม่นานนักรัฐบาลก็ส่งหน่วยทหารนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสืบสวนโดยมีดร.ซูซานเวอร์เนอร์นักระบาดวิทยาของรัฐเป็นผู้ควบคุมปฏิบัติการทางด้านของดร.อลันที่ออกไปทำงานก่อนเกิดเหตุเขาก็รีบกลับมายังเมืองมิดวิชทันทีเมื่อทราบข่าวแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาตให้เขาเข้าไปในเขตพื้นที่จนกว่าจะหาสาเหตุได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกเขาส่งเจ้าหน้าที่นายหนึ่งสวมหน้ากากป้องกันเดินข้ามเขตเข้าไปสำรวจแต่ทว่าไม่นานชายคนนั้นก็ล้มหมดสติไปทำให้เจ้าหน้าที่คนอื่นต้องรีบลากเชือกที่ผูกกับตัวของเขาออกมาอลันตั้งข้อสันนิษฐานว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอาจเกิดจากการรั่วไหลของสารเคมีไม่ก็สารพิษบางอย่างแต่ดร.ซูซานกลับปฏิเสธทันทีโดยอธิบายว่าขอบเขตของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนั้นเป็นวงที่แม่นยำผิดธรรมชาติไม่มีลักษณะของการกระจายตัวเหมือนกับสารเคมีทั่วไปเธอจึงเชื่อว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนเวลาได้ผ่านไปจนถึง 16 นาฬิกาจู่ๆสัตว์ที่นอนหมดสติอยู่ก็ลุกขึ้นแล้วชาวเมืองทุกคนก็ฟื้นตามขึ้นมาพร้อมๆกันราวกับว่ามีคนกดสวิตช์ให้ตื่นขึ้นทุกคนไม่มีอาการผิดปกติใดๆและพวกเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองหมดสติไปถึง6 ชั่วโมงเมื่อพื้นที่กลับเข้าสู่ภาวะปกติทั้งทหารตำรวจผู้เชี่ยวชาญก็เข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่ในชุดป้องกันสารอันตรายกระจายกำลังออกทั่วเมืองเก็บตัวอย่างและค้นหาสาเหตุของเหตุการณ์ลึกลับนี้ท่ามกลางสายตาของชาวเมืองที่ต่างหวาดระแวงและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้นจิวเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งกำลังขับลากซากรถของแฟรงค์ผ่านหน้าโรงเรียนไปเพียงแค่มองเห็นสภาพรถเธอก็รู้ได้ทันทีว่าสามีของเธอเสียชีวิตแล้วทำให้ได้แต่ยืนมองด้วยความเสียใจเมื่อเวลาผ่านไปหลังเหตุการณ์ประหลาดผ่านพ้นผู้หญิงหลายคนก็เริ่มมีอาการคลื่นไส้และอ่อนเพลียขณะที่ผู้หญิงคนอื่นๆก็ทยอยเข้าพบแพทย์ด้วยอาการเดียวกันพอผลตรวจออกมาก็สร้างความตะลึงเพราะทุกคนต่างตั้งครรภ์ทั้งเมืองทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ตัดภาพมาที่ภายในโบสถ์บาทหลวงจอร์จที่เป็นบาทหลวงประจำเมืองเขาเห็นว่าหญิงสาวชื่อว่าเมลานีกำลังร้องไห้อย่างหนักหลังจากได้รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ทั้งที่เธอยังโสดและไม่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายมาก่อนส่วนหญิงสาวอีกคนที่ชื่อว่าแคลลี่เธอก็ตั้งครรภ์ทั้งที่เบนสามีของเธอเดินทางออกไปทำงานต่างเมืองมานานหลายเดือนแล้วเมื่อเบนกลับมาถึงและทราบข่าวการตั้งครรภ์ของแคลลี่เขาก็เกิดความโมโหคิดว่าภรรยาของตัวเองนอกใจและปฏิเสธไม่ยอมเชื่อคำอธิบายของภรรยาทางด้านของดร.อลันก็พบว่าบาบาร่าภรรยาของเขาเองก็ตั้งครรภ์เช่นเดียวกันก่อนที่เขาจะเดินทางไปหาจิลแล้วแจ้งข่าวสำคัญว่าผู้หญิงทั้ง10 คนเริ่มตั้งครรภ์ในวันเดียวกันนั่นคือวันที่เกิดเหตุการณ์คนทั้งเมืองหมดสติพร้อมกันพอดีข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองมิดวิชอย่างรวดเร็วในช่วงเย็นชาวเมืองทุกคนจึงไปรวมตัวกันเพื่อหาคำตอบหลายคนหวาดกลัวว่าเด็กที่กำลังจะเกิดออกมาอาจพิการหรือผิดปกติแต่อลันก็ยืนยันจากผลตรวจทั้งหมดว่าเด็กในครรภ์ทุกคนมีพัฒนาการที่สมบูรณ์และไม่พบความผิดปกติใดๆจากนั้นดร.ซูซานก็ประกาศข้อเสนอของทางรัฐหากผู้หญิงคนใดต้องการยุติการตั้งครรภ์ก็สามารถทำได้โดยไม่มีข้อบังคับ
แต่ถ้าหากตัดสินใจคลอดและเลี้ยงดูเด็กต่อรัฐบาลจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ทั้งค่าฝากครรภ์ค่าคลอดและค่าดูแลเด็กหลังคลอดและรัฐบาลก็ยังสนับสนุนเงินเดือนละ $3,000 ให้กับครอบครัวที่ตัดสินใจเลี้ยงดูเด็กต่อโดยมีเงื่อนไขเพียงข้อเดียวคืออนุญาตให้ดร.ซูซานและทีมวิจัยเข้าติดตามพัฒนาการของเด็กเป็นประจำส่วนผู้หญิงที่เลือกจะยุติการตั้งครรภ์รัฐบาลก็พร้อมจัดหาทีมแพทย์มาดูแลอย่างเต็มที่ซึ่งชาวบ้านทุกคนก็ดูเหมือนจะพอใจข้อเสนอของรัฐบาลหลังจากการประชุมเสร็จจิวก็ไปเยี่ยมแคลรี่และพบว่าเบนสามีของนางกำลังเก็บข้าวของหนีออกจากบ้านเพราะยังเชื่อว่าแคลรี่เป็นฝ่ายนอกใจเขาแคลรี่ก็เลยเริ่มลังเลและคิดว่าจะยุติการตั้งครรภ์ในคืนนั้นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ทุกคนต่างฝันเหมือนกันพวกเธอเห็นตัวเองกำลังอุ้มท้องขนาดใหญ่ขณะที่แสงสีน้ำเงินลึกลับส่องปกคลุมร่างของทุกคนเมื่อถึงเช้าวันต่อมาดร.ซูซานก็รู้สึกประหลาดใจเพราะจู่ๆผู้หญิงที่เคยคิดจะเอาเด็กออกก็เกิดเปลี่ยนใจเก็บเด็กเอาไว้ทั้งหมดโดยไม่มีใครเลือกยุติการตั้งครรภ์เลยแม้แต่คนเดียวเวลาผ่านไปการตั้งครรภ์ยังดำเนินไปตามปกติจนกระทั่งในคืนหนึ่งแม่ทุกคนก็เจ็บท้องพร้อมกันพวกเธอถูกพาตัวไปที่โรงนาที่ถูกดัดแปลงให้เป็นห้องคลอดชั่วคราวซึ่งดร.ซูซานได้เตรียมเอาไว้สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วเด็กทุกคนก็คลอดออกมาในเวลาเดียวกันส่วนใหญ่แข็งแรงและมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเด็กปกติเบนที่ตอนนี้ใจอ่อนลงแล้วเขาก็กลับมาหาแคลรี่ได้ทันเวลาเพื่ออยู่เคียงข้างเธอตอนคลอดลูกและพวกเขาก็ได้ลูกชายแต่ทว่าทางด้านของเมลานีนั้นลูกของเธอดันเสียชีวิตระหว่างคลอดออกมาดร.ซูซานจึงรีบนำร่างนั้นไปเก็บไว้ที่รถของตัวเองทันทีเวลาต่อมาดร.อลันได้เข้าพบกับดร.ซูซานเพื่อแลกเปลี่ยนผลสังเกตการเด็กแรกเกิดทั้งคู่พบกับความผิดปกติหลายอย่างเช่นเส้นผมของเด็กนุ่มกว่าปกติแถมข้อมูลทางพันธุกรรมก็คล้ายคลึงกันอย่างมากราวกับว่าเด็กทุกคนมีพ่อแม่เดียวกันทั้งที่พวกเขาไม่ได้เป็นญาติกันไม่นานจิวก็สังเกตเห็นว่าลูกชายของเธอสามารถสะกดชื่อของตัวเองได้ทั้งที่ยังอายุไม่กี่เดือนในขณะเดียวกันมาล่าลูกสาวของบาบาร่าก็เติบโตขึ้นเร็วผิดปกติอย่างเห็นได้ชัดมีอยู่วันหนึ่งมาล่าได้โยนชามอาหารลงพื้นบาบาร่าจึงดุใส่ลูกที่กระทำแบบนั้นแต่มาล่ากลับจ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาเย็นชาก่อนที่ดวงตาจะเริ่มเปล่งแสงและใช้พลังจิตควบคุมแม่บังคับให้บาบาร่าเอามือของตัวเองไปจุ่มลงหม้อน้ำร้อนจนเธอกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดในระหว่างนั้นจิวก็ได้เดินทางมาเยี่ยมบาบาร่าพอดีเธอรีบเข้าไปช่วยเหลือบาบาร่าแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลพอหลังจากได้รับการรักษาแล้วบาบาร่าก็ไม่กล้าบอกสามีเพราะหวาดกลัวลูกของตัวเองอย่างสุดขีดเมื่อกลับมาที่บ้านเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปบาบาร่ากลายเป็นซึมเศร้าจนในที่สุดก็ทนอยู่กับลูกสาวต่อไปอีกไม่ไหวเธอจึงตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงในที่สุดเวลาผ่านไปเด็กทั้ง9คนเติบโตอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติพวกเขาดูแข็งแรงและมีสุขภาพที่สมบูรณ์แถมยังมีรูปลักษณ์ที่เหมือนกันแทบทุกประการทั้งผมสีขาวผิวซีดและดวงตาสีฟ้าอ่อนนอกจากนี้พวกเขายังสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อไม่ว่าจะเป็นภาษาวิทยาศาสตร์และความรู้ระดับผู้ใหญ่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านรู้สึกหวาดกลัวพวกเด็กๆนั่นคือเด็กเหล่านี้ไม่มีบุคลิกเฉพาะตัวไม่มีอารมณ์ขันไม่มีความโกรธหรือความสุขแบบเด็กทั่วไปสีหน้าของพวกเขานิ่งเฉยแทบตลอดเวลาพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบและไม่เคยแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อความทุกข์ของคนอื่นเลยพวกเขามักจะเดินเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบเคลื่อนไหวพร้อมกันหยุดพร้อมกันแล้วหันไปมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างพร้อมเพรียงราวกับว่ามีจิตนึกคิดที่เชื่อมต่อถึงกันอยู่และคนที่เป็นผู้นำของกลุ่มก็คือมาล่าลูกสาวของดร.อลันกับบาบาร่าทุกครั้งที่มาล่าตัดสินใจทำสิ่งใดเด็กที่เหลือก็จะทำตามโดยทันทีไม่มีใครตั้งคำถามหรือคัดค้านพวกเขายังจับกลุ่มกันเป็นคู่ราวกับถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่เกิดยกเว้นเพียงเดวิดลูกชายของจิวที่ต้องโดดเดี่ยวตามลำพังเพราะคู่หูของเขาก็คือลูกของเมลานีที่เสียชีวิตไปตั้งแต่วันแรกทำให้เดวิดกลายเป็นเด็กเพียงคนเดียวที่ดูแตกต่างเขามักจะเดินตามหลังและแยกตัวออกห่างจากกลุ่มอยู่เสมอต่อมาดร.ซูซานก็ได้รายงานความคืบหน้าให้กับรัฐบาลนับตั้งแต่เด็กทั้ง9คนถือกำเนิดมาเมืองมิดวิดก็เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องมีผู้ใหญ่จำนวนไม่น้อยได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ประหลาดมากมายที่ไม่สามารถอธิบายได้แม้จะไม่มีหลักฐานว่าพวกเด็กเป็นคนลงมือทำแต่ทุกคดีจะมีพวกเด็กๆเหล่านี้อยู่ในเหตุการณ์เสมอต่อมาซูซานก็ได้เรียกให้เด็กทั้ง9คนมาที่ห้องทดลองเพื่อทำการตรวจร่างกายเป็นประจำทุกๆเดือนและการตรวจครั้งนี้ก็เผยให้เห็นความลับของพวกเด็กๆเพราะพวกเด็กบอกว่าพวกเขาสามารถอ่านความคิดของผู้อื่นได้ซึ่งซูซานก็มีวิธีรับมือโดยการนึกถึงภาพกำแพงเอาไว้ในหัวทำให้พวกเด็กๆรู้สึกรำคาญทุกครั้งที่พยายามจะอ่านใจของซูซานแต่กลับไม่สามารถทำได้และในระหว่างการตรวจสอบดวงตาหมอก็สังเกตเห็นว่ารูม่านตาของเด็กมีการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติหมอก็เลยจะเอายาหยอดตาใส่ให้แต่ว่าดันหยิบผิดขวดท
ทำให้เด็กคนนั้นโดนยาชนิดอื่นเข้าไปแล้วร้องออกมาอย่างเจ็บปวดหมอพยายามจะล้างมันออกให้แต่ว่าจู่ๆดวงตาของเด็กก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันใดนั้นมาล่าก็ตามเข้ามาหาในห้องตรวจดวงตาของเธอเองก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นกันก่อนที่จะใช้พลังจิตควบคุมหมอบังคับให้เอายาหยอดตามาเทใส่ตาของตัวเองแม้ว่าเธอจะพยายามต่อต้านแต่ว่าร่างกายกลับไม่ยอมเชื่อฟังจนหมอนั้นกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดก่อนที่จะสูญเสียการมองเห็นไปอย่างถาวรเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้จิวเกิดความกังวลเธอก็พบกับดร.อลันและเสนอว่าพวกเด็กกลุ่มนี้ไม่ควรอยู่ร่วมกับเด็กคนอื่นทั่วไปเพราะทั้งรูปลักษณ์พฤติกรรมและความสามารถของพวกเขาสร้างความหวาดกลัวให้กับคนทั้งเมืองมานักต่อนักเธอไม่อยากให้เด็กกลุ่มนี้เข้ามาเรียนอยู่ในโรงเรียนของเธออีกแล้วและขอให้ดร.อลันรับหน้าที่สอนพวกเด็กๆกลุ่มนี้เพื่อปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจและคุณธรรมให้กับพวกเขาบ้างแต่ดร.อลันก็เกิดความลังเลและปฏิเสธข้อเสนอนั้นเพราะไม่เชื่อว่าตัวเองจะมีศักยภาพพอสามารถเปลี่ยนแปลงพวกเด็กๆเหล่านี้ได้ต่อมาขณะที่จิวกำลังหวีผมให้กับเดวิดจู่ๆเขาก็ยกมือขึ้นมาห้ามเธอบอกโดยน้ำเสียงที่เรียบเฉยว่าเขาโตพอจะดูแลตัวเองแล้วจิวจึงเปลี่ยนมาคุยเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่พวกเด็กๆพากันใช้พลังทำร้ายหมอจิวบอกว่ามนุษย์สามารถรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดแทนคนอื่นได้ความรู้สึกนี้เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจเดวิดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตั้งใจฟังอย่างเงียบๆและเริ่มตั้งคำถามถึงแนวคิดที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อนนับเป็นครั้งแรกที่เขาพยายามมองโลกผ่านความรู้สึกของมนุษย์แทนที่จะมองเพียงข้อเท็จจริงเหมือนพรรคพวกคนอื่นเช้าวันรุ่งขึ้นเดวิดตัดสินใจเดินแยกจากกลุ่มไปเพียงลำพังพฤติกรรมดังกล่าวทำให้มาล่าสังเกตเห็นทันทีเพราะที่ผ่านมาเด็กทุกคนไม่เคยแยกจากกันเลยเดวิดตรงไปยังสุสานของเมืองและพบกับเมลานีกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่เธอไม่สามารถทำใจมองหน้าเดวิดได้เพราะใบหน้าของเขานั้นทำให้เธอนึกถึงลูกที่เสียไปทุกครั้งที่พบกันเมลานีพยายามจะเดินหนีจากพวกเด็กๆเดวิดจึงใช้พลังอ่านความคิดของเธอและรับรู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเมลานีกำลังสิ้นหวังกับชีวิตและกำลังคิดว่าจะจบชีวิตของตัวเองในเวลาเดียวกันเด็กทั้ง8คนเดินทางกลับไปยังโรงนาที่พวกเขาเกิดพวกเขาเดินสำรวจอย่างเงียบๆราวกับว่ากำลังค้นหาบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่แล้วหลังจากนั้นเมลานีก็ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงตามที่เดวิดได้เห็นภายในความคิดของเธอข่าวการเสียชีวิตของเธอสร้างความสะเทือนใจให้กับชาวเมืองอย่างมากในระหว่างพิธีศพบาทหลวงจอร์จกล่าวเทศนาต่อหน้าผู้ร่วมงานโดยเตือนว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี้เมืองมิดวิดต้องเผชิญกับเหตุการณ์ผิดปกติหลายอย่างทั้งการตั้งครรภ์อย่างปริศนาการเสียชีวิตของผู้คนและเหตุร้ายที่ไม่สามารถอธิบายได้เขาเชื่อว่าต้นตอเรื่องทั้งหมดอาจเกี่ยวข้องกับพวกเด็กๆและเตือนให้ทุกคนระมัดระวังตัวเอาไว้เพราะพวกเด็กๆอาจเป็นสิ่งชั่วร้ายที่จะมาคุกคามมนุษย์หลังจากพิธีศพดร.อลันเดินไปยังสุสานและบังเอิญพบกับเดวิดที่กำลังเดินมองหาหลุมศพของเด็กอีกคนที่เสียไปตั้งแต่เกิดอลันถึงกับตกใจเพราะเรื่องของเด็กคนนั้นถูกปิดไว้เป็นความลับไม่เคยบอกให้เด็กคนไหนรู้มาก่อนแต่เดวิดกลับรู้เรื่องนี้ได้อลันจึงอธิบายว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ถูกฝังเอาไว้ที่สุสานแห่งนี้เพราะรัฐบาลได้นำร่างของเขาไปชันสูตรหลังจากเสียชีวิตอลันบอกกับเดวิดว่าการสูญเสียคนสำคัญเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนเขาเองก็เพิ่งจะสูญเสียบาบาร่าภรรยาผู้เป็นที่รักของตัวเองไปบทสนทนาครั้งนี้ทำให้เดวิดได้เข้าใจความหมายของการสูญเสียเขาเริ่มตระหนักได้ว่าความโศกเศร้าและความคิดถึงคือความเจ็บปวดชนิดหนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญไม่ใช่ข้อมูลที่รับรู้ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียวขณะที่อลันยืนมองหลุมศพของบาบาร่าด้วยความอาลัยจู่ๆเดวิดก็เอื้อมมือไปจับมือของเขาเดวิดต้องการจะปลอบใจเขาซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เด็กคนนี้แสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นออกมาเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ดร.อลันเปลี่ยนความคิดเขาเริ่มเชื่อว่าเดวิดยังมีด้านที่เป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่และถ้าหากได้รับการชี้นำอย่างถูกต้องเด็กคนอื่นก็อาจจะเรียนรู้สิ่งเดียวกันได้เขาจึงตัดสินใจตอบรับข้อเสนอของจิวและเริ่มทำหน้าที่เป็นครูสอนเด็กทั้ง9คนด้วยตัวเองในการเรียนการสอนวันแรกอลันพยายามให้เด็กๆคิดและตอบคำถามแต่ทุกครั้งที่เขาถามคำถามไปเด็กทั้ง9คนกลับตอบออกมาพร้อมกันทุกคำอลันก็เลยเปลี่ยนไปถามรายบุคคลซึ่งพวกเด็กๆก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแยกความคิดของแต่ละคนออกจากกันเพราะสำหรับพวกเขาแล้วทุกคนคือสิ่งเดียวกันแม้จะยังเป็นเด็กแต่พวกเขากลับสามารถพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตและธรรมชาติของมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้งทำให้อลันจึงยิ่งมั่นใจว่าเด็กกลุ่มนี้ไม่ได้มีสติปัญญาแบบมนุษย์ทั่วไปในระหว่างกำลังสอนอยู่ครูใหญ่ก็เรียกอลันออกไปพบอย่างกระทันหันไม่นานพานโรงของโรงเรียนก็เข้ามาหาเด็กๆด้วยความโกรธเขาเชื่อว่าพวกเด็กทั้ง9คนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในเมืองจึงพูดจาข่มขู่ใส่พวกเด็กๆเหล่านี้
ในระหว่างนั้นด้ามไม้กวาดที่เขาถืออยู่ก็เผลอไปดวลใส่ศีรษะของเด็กผู้ชายคนหนึ่งเข้าเพียงเสี้ยววินาทีเด็กทุกคนก็ลุกขึ้นพร้อมกันดวงตาเปล่งแสงสีแดงออกมาแล้วใช้พลังจิตบังคับให้พานโลงเดินออกไปจากห้องเรียนจากนั้นเขาก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาของอาคารแล้วกระโดดลงมาทำให้ร่างกระแทกหลังคารถที่จอดอยู่ด้านล่างเขาถูกด้ามไม้กวาดของตัวเองปักทะลุล่างจนจอดับไปเหตุการณ์ทั้งหมดถูกจัดฉากให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุทำให้ไม่มีใครรู้ว่ามันคือฝีมือของพวกเด็กๆที่เป็นคนทำพอเลิกเรียนเสร็จและกลับถึงบ้านมาล่าก็ได้พูดกับอลันสั้นๆว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นพอได้ยินแบบนั้นก็ทำให้อลันตื่นตระหนกขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าพวกเด็กเหล่านี้กำลังวางแผนบางอย่างที่เกินกว่ามนุษย์จะรับมือได้อลันจึงรีบไปพบกับซูซานเพื่อปรึกษาเรื่องนี้กันซูซานอธิบายว่าจากผลการศึกษาทั้งหมดเธอมั่นใจว่าเด็กทั้ง9คนมีจิตสำนึกร่วมกันพวกเขาไม่ได้สื่อสารกันด้วยคำพูดแต่สามารถรับรู้ความคิดและความรู้สึกของกันและกันได้ตลอดเวลาจึงเป็นเหตุผลว่าพวกเขามักจะทำอะไรที่เหมือนกันซูซานยังเปิดเผยข้อมูลลับของรัฐบาลว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นที่เมืองมิดวิชแต่มันเคยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศมาแล้วโดยเป้าหมายก็คือเมืองเล็กๆที่ห่างไกลผู้คนเธอเชื่อว่ามันเป็นฝีมือจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่จะใช้มนุษย์เป็นร่างอาศัยเพื่อให้กำเนิดลูกหลานของตัวเองบนโลกซูซานโน้มน้าวให้อลันมาร่วมมือกับเธอแล้วพาเขาลงไปยังห้องใต้ดินเพื่อให้ดูลูกของเมลานีที่เสียชีวิตจากการคลอดสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ร่างมนุษย์อีกต่อไปแต่เป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นที่ลักษณะคล้ายกับตัวอ่อนของเอเลี่ยนอลันเห็นแบบนั้นก็ตกใจและโกรธที่ซูซานปกปิดเรื่องนี้มาโดยตลอดซูซานอธิบายว่าเธอไม่สามารถเปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครรู้ได้เพราะกลัวว่าจะสร้างความแตกตื่นให้กับคนทั้งประเทศอีกทั้งเด็กทั้ง9คนก็ยังแข็งแกร่งขึ้นทุกวันหากไม่มีใครมาหยุดพวกเขาได้สักวันหนึ่งรัฐบาลก็คงควบคุมสถานการณ์ไม่ไหวอย่างไรก็ตามอลันยังคงปฏิเสธไม่ยอมร่วมมือกับซูซานแต่ว่าพอเขากลับไปถึงบ้านเขาก็เห็นมาล่ากำลังเตรียมเก็บข้าวของย้ายออกไปจากบ้านซึ่งเด็กคนอื่นๆเองก็กำลังทำแบบเดียวกันนี้พวกเขาบังคับให้ผู้ปกครองของตัวเองพาไปส่งที่โรงนาซึ่งเด็กทั้ง9คนต้องการจะอยู่อาศัยร่วมกันไม่อยากแยกกันอยู่อีกต่อไปทางด้านของจิลเมื่อขับรถพาเดวิดมาถึงเธอก็พยายามจะลังให้เดวิดอยู่กับเธอต่อเธอบอกว่าเดวิดแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆแต่สุดท้ายจิลก็ไม่สามารถลังเขาเอาไว้ได้เดวิดตัดสินใจตามคนอื่นๆเข้าไปในโรงนาแม้ว่าสีหน้าของเขาจะลังเลอยู่ก็ตามไม่กี่วันต่อมาเบนตัดสินใจขับรถมายังโรงนาเพื่อจะพาลูกสาวของตัวเองกลับบ้านเมื่อเบนลงจากรถเด็กทั้ง9คนก็มาล้อมรอบเขาเอาไว้ล้อมกับดวงตาที่เปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนที่จะใช้พลังจิตบังคับให้เขากลับไปขึ้นรถบังคับให้เขาสตาร์ทเครื่องแล้วเหยียบคันเร่งทำให้รถพุ่งเข้าชนถังเก็บเชื้อเพลิงขนาดใหญ่จนเกิดการระเบิดแล้วเบนก็ได้ลาจากโลกไปอีกคนในเวลาเดียวกันนี้ซูซานได้นำข่าวร้ายมาบอกให้กับอลันว่าเมืองอื่นๆที่เคยมีเด็กจากต่างดาวมาคลอดลูกแต่ละเมืองพบกับจุดจบเดียวกันนั่นคือถูกกองทัพของทหารทำลายไปจนหมดพอรัฐบาลตัดสินใจว่าเด็กเหล่านั้นเป็นภัยคุกคามอันตรายที่ไม่สามารถปล่อยให้มีชีวิตอยู่ได้และเธอก็คิดว่าอีกไม่นานเมืองมิดวิชแห่งนี้ก็อาจจะเป็นรายต่อไปในขณะเดียวกันมาล่าสังเกตเห็นว่าเดวิดยังคงคิดถึงคู่หูของตัวเองที่เสียไปเธอจึงตำหนิใส่เดวิดที่เขาเริ่มมีอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กอย่างพวกเขาไม่ควรมีทางด้านของบาทหลวงจอร์จที่กำลังซุ่มอยู่ในพุ่มหญ้าพร้อมกับปืนไรเฟิลเขาหวังจะจัดการกับเด็กทั้ง9คนเพื่อยุติหายนะทั้งหมดนี้แต่ว่าก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไกเด็กก็สัมผัสถึงอันตรายได้จึงใช้พลังบังคับให้บาทหลวงหันปืนเข้าหาตัวเองแล้วเหนี่ยวไกพาตัวเองจากโลกไปแทนการจากไปของบาทหลวงทำให้ความหวาดกลัวของชาวเมืองระเบิดออกมาผู้คนจำนวนมากถือคบเพลิงรวมตัวกันเพื่อจะบุกเผาโรงนาที่พวกเด็กๆอาศัยอยู่แต่ในระหว่างกำลังมุ่งหน้าไปพวกเด็กบางคนก็เดินออกมาขวางทางก่อนที่จะใช้พลังควบคุมผู้หญิงคนหนึ่งให้ปล่อยคบเพลิงตกใส่เท้าจนเธอถูกไฟนั้นเผาไปซะเองและเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นตำรวจประกาศภาวะฉุกเฉินสั่งให้ทุกคนกลับเข้าบ้านของตัวเองพร้อมกับขู่ว่าใครที่ออกมาบนถนนจะต้องถูกจับและในช่วงเวลาเดียวกันนี้เด็กอีกกลุ่มหนึ่งก็เดินทางไปหาซูซานแล้วบังคับให้เธอบอกที่ซ่อนร่างของพวกเขาอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตไประหว่างคลอดและเมื่อซูซานยอมพาพวกเขาลงไปดูร่างนั้นเดวิดก็รู้สึกสะเทือนใจต่างจากเด็กคนอื่นๆที่เต็มไปด้วยความโกรธมาล่าใช้พลังบังคับให้ซูซานนอนลงบนเตียงแล้วสั่งให้เธอหยิบมีดผ่าตัดมาผ่าร่างของตัวเองจนซูซานนั้นได้ลาจากโลกไปอีกคนเพื่อแก้แค้นที่เธอแอบนำร่างของพวกเขามาเก็บไว้เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเกินกว่าจะควบคุมแล้วอลันจึงตัดสินใจนำระเบิดมาแล้วรีบเดินทางไปหาจิลที่โรงเรียนเขาบอกว่าเขามีแผนจะยุติเรื่องนี้ได้แล้วขังจิลเอาไว้ในห้องเพื่อไม่ให้เขามายุ่งกับแผนการครั้งนี้แต่พออลันจากไปแล้วจิลก็พยายามทุบกระจกหน้าต่างจนหนีออกมาได้
ในขณะเดียวกันตำรวจก็ปิดล้อมโรงนาเอาไว้ทุกด้านเด็กทั้ง9คนเดินออกมาจากโรงนายกเว้นเพียงเดวิดที่อยู่ข้างในเมื่อดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงพวกเขาก็บังคับให้ตำรวจนายหนึ่งหันปืนยิงใส่เพื่อนก่อนที่จะหันปืนไปยิงใส่รถตำรวจที่กำลังเล่นเข้ามาทำให้เกิดการชนและระเบิดต่อกันเป็นลูกโซ่ส่วนตำรวจคนไหนที่ยังรอดชีวิตอยู่ก็ถูกบังคับให้ยิงกันเองจนเกือบหมดต่อจากนั้นอลันก็ถือกระเป๋าเอกสารที่ซ่อนระเบิดเอาไว้เข้าไปในโรงนามาล่าจับสังเกตได้ทันทีเมื่อเห็นเขามีท่าทางประหม่าจึงพยายามที่จะอ่านความคิดของอลันแต่อลันก็ใช้วิธีเดียวกับซูซานนั่นคือการจินตนาการถึงกำแพงอิฐเพื่อปิดกั้นไม่ให้พวกเด็กๆอ่านความคิดได้เมื่อมาล่าไม่สามารถรับรู้ความคิดของอลันเด็กคนอื่นๆจึงรวมพลังกันเพื่อที่จะอ่านความคิดของอลันให้ได้ในขณะเดียวกันนี้จิวที่ตามมาถึงก็แอบลักลอบเข้ามาทางด้านหลังของโรงนาแล้วพาตัวเดวิดหนีออกไปเด็กทั้ง8คนสัมผัสได้ทันทีว่าจิวกำลังคิดจะพาเดวิดหนีจึงใช้พลังควบคุมให้หยุดการเคลื่อนไหวของเธอแต่เดวิดตัดสินใจเลือกอยู่เคียงข้างฝั่งของมนุษย์เขาพยายามต่อต้านเด็กคนอื่นแล้วพาแม่หลบหนีออกไปจากโรงนาได้สำเร็จเมื่อเดวิดจากไปแล้วเด็กที่เหลือก็ทุ่มพลังกันเจาะความคิดของอลันต่อจนในที่สุดก็มองเห็นภาพระเบิดที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเอกสารของเขาแต่ทุกอย่างก็สายเกินไปซะแล้วระเบิดที่ตั้งเวลาเอาไว้เริ่มทำงานทันทีจนเผาทำลายทุกอย่างในโรงนาสูญสิ้นเด็กทุกคนในนั้นไม่มีใครรอดกลับออกไปได้รวมถึงตัวอลันด้วยยกเว้นเพียงแค่เดวิดที่หลบหนีออกไปพร้อมกับจิวได้ทันซะก่อนทั้งสองพากันขับรถหนีออกไปจากเมืองมิดวิชโดยตั้งใจว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักพวกเขาแม้ว่าเดวิดจะเป็นลูกครึ่งสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวแต่เขาก็เป็นเพียงคนเดียวที่แตกต่างจากคนอื่นๆเขามีความเห็นอกเห็นใจมนุษย์ขึ้นมาและพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเลือกที่จะอยู่เคียงข้างมนุษย์มากกว่าพวกพ้องแล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้